ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นแค่พายุโทอร์นาโดหน่อยนี่ครับเดี๋ยวจะให้เลื่อนไปดูอันแรกเลยดูท่าพายุมันจะดูสนุกน่าดูมันน่าดูโลดนานจังเลยอะทุกคนดูแล้วเราเสร็จแล้วตอนเริ่มมามันรู้สึกแปลกนะทุกคนแสดงแถบดังคางมาดูเรดาร์กันสีขาวจะไปแล้วถ้างั้นขอใช้ TIV2 ไปเลยเรดาร์ใช้งานดิ TIV2 มาแล้วไม่มีเสียงไปดูดิไม่มีอะไรด้านหน้าเลยหรอเอาจริงเอาจังพี่เห็นพายุทอร์นาโดไหมดูว่าวันนี้จะเป็นวันโคตรสนุกพายุทอร์นาโดอันแรกมาแล้วอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันเป็นรูปสีอะไรนะแต่ว่าสีเขียวมันคือโอเค EF1 เราจะลองไปเผชิญกับ EF1 ก่อนแต่สิ่งเดียวนั่นก็คือนั่นไงอยู่นั่นนี่เองพุ่งไปเลยเอาจริงเอาจังดิEF2 ไปดูกันดีกว่านี่ไงมาถึงแล้วย่าสีเขียวย่าสีสีอะไรวะมันมีสีแดงหายากไม่ใช่ว่าอันนี้มันเป็นสีเหลืองนะเพราะถ้าเป็นสีเหลืองนี่มากสีขาวไปเลยแล้วก็เนินสูงไม่ใช่ว่าเราเดินกลับนะเดี๋ยวได้เวลาแล้วเหรอคนสักคนใช่โต๊ะให้เล่นตอนตลอดเวลาเลยนะใช่โต๊ะให้เล่นตอนนี้ที่โต๊ะเรียกเมื่อกี้นะไปเอาโทรศัพท์อาจจะไม่ใช่เสมอไปหนูคือที่โต๊ะเรียกคือโต๊ะถามว่าหนูอยู่ตรงไหนนั่นใหญ่เลยนะแต่ตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่านั่นไงอยู่ตรงนั้นเก่าตรงซ้ายเล็กนิดเดียวโอ๊ยหน้าแตกไปดิโอ้ยจะบ้าตายไปไหนอีกอิบหายอิบอายแล้วอันตรายยังไม่ทันได้กดปรับใช้เลยออกไปแล้วจะล็อกประตูนะแล้วก็ไม่ต้องร้องโวยวายด้วยนะรถคันนี้เสียบ้าเนี่ยรถเสียไม่ไหวจะพูดแล้วพูดเหมือนกันอ้าวเหนื่อยเหมือนกันงั้นเอารถคันนี้ไปเลยอึดแรงจนคนโตเหนื่อยเหมือนกันร้อนด้วยรถชนแต่ตรงนี้นั่นไงอยู่ด้านหน้าเราเลยใช่ไหมประเดี๋ยว
ช่ไหม ใช่ มันไม่เกี่ยว ปล่อยให้อดตายกันดีมั้งมันไม่เกี่ยวนะปล่อยกินข้าวกับปลากันดีมั้งประเดี๋ยวคนเดียวกัน อ่ะเกี่ยวก็ได้เกี่ยว โอ้โห เกี่ยวข้าวนะพูดว่าเกี่ยวข้าวนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยสิว่าไอ้พายุทอร์นาโดนั่นมันอยู่ตรงไหนป่าลึกด้วยEF5 มา EF5 แล้ว EF5 มา เริ่มมีคำพูดแปลกๆอะไรอีอาย แค่ ได้ นี้เอ ยิน ง 2 รอบแล้ว ไม่กล้าพูดแบบนี่ไง แล้วใช่ไงแต่ถ้าอยู่คนเดียวจะที่หายออกมาเลย ไม่ EF5 ของแท้นรกเรามาแล้ว วันนี้มีเวลามาเสิร์ฟช้าจัง นี่ไงใช่เลย เมียโทรมาไม่ได้ยิน แบบวิบหนึ่งนึกว่าเสียงข้อความเสียงแล้วประเดี๋ยวนะ อืม เราได้ยินวิบเดียว หรือว่าโทรผิด no เริ่มแล้วปรับเลยอันตราย โทรผิด no EF5 แต่มันใช้ได้ปีใหม่ no จะรอดบ้างจะรอดบ้าจะรอดบ้าดอมบอยปิดดอกปอดไปปอดปูดกูไปปอด8 ปอนนักตุ่มปันนี้ปูดไปไหนเนี่ยอย่าบอกแล้วว่ายังรอดอ่ะ เขาบอก ทำไมมันรอด นี่ก็รัก รอดได้ยังไง แล้วก็หนึ่ง แล้วรถก็พังด้วย คนใช้ได้5 ครั้ง ไม่ไหวปกครองหนึ่งระดับนี้จะสู้ไหวไหม F5 ตอน1 คนต้องลอง ไอ้ทุ่งเหลืองนี่มันตรงไหนเนี่ยอุ้ย แล้วมันก็มีค่าอีกค่าซื้อ นั่นไง 500 มาสีแดงเหมือนกันแต่ครั้งนี้ชื่อว่าปกครองหนึ่งไหนอยู่ตรงไหนมาเลย เปล่าเมื่อกี้เราไปถอดข้าว น่ากลัว มันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะกลัวแค่รถจะปิวนี่แหละอันตรายยังไม่มาเลยฮะเดี๋ยวรอให้รถมันแบบว่าสั่นๆก่อนนี่ล็อกดาวน์ไว้มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเหมือนกัน ไอมาพิธี ยากเลย ไอมาพิธีปะเนี่ยพี่ไอไปดูดิปักดุงดิงกับปักดุงดิง ปักตรงปุ๊บก็ปักตรงนี้ เฮ้ยทุกคน EF5 มันอยู่ตรงไหนอะนู่นใหญ่ ไข่เที่ยวไข่ ตื้ออุ้ยไม่น่าเลยไม่น่าขับใกล้เลยไม่น่าหรอกคุณไม่น่าเลยถึงรถคันนี้มันจะแปลกๆเอาแล้วโอ้มันจะเริ่มแล้ว no โอ้ no สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาท ยังไม่ยอมตรงนี้หรอกนะ รัฐบาล เพราะว่ารัฐช่วยจ่ายค่าที่พักให้ 50% ปรับเลยปั๊บไวดิ ช่วยเรา 3,000 สมมติ เอ็ง ค่าที่พักเรา 6,000 รัฐ จะ ช่วย ขาย เรา ได้ไหมให้มันอึดทำไมมันรู้สึกเหมือนมันไม่ได้อึดอะไรหรอก สำหรับใช้จ่ายค่า ถ้าตายมาโกงกดรีเฟซนะ คนหนึ่งได้ตั้ง 50 ก็คือค่าที่พัก เริ่มแปลกกดที่เอาไว้
ว้ดิ ทำไมมันมาช้าจังโอเคสรุปคือรับไม่ได้บินหนีเลย มันได้ทุกวันและน้องของลุงหนูได้เฉพาะวันธรรมดาแต่ของลุงหนูเนี่ย นี่มันรถคันระบังใดนี่รถคันนี้เคยใช้มาแล้วแต่ก็ยังจ่ายไม่ได้ปล้นพายุไปเลยไปปล้นพายุดูสิว่าพายุมันจะให้อะไรเราเริ่มสั่งแล้วมันเริ่มดูดเราแล้วมันเริ่มดูดมามันดูดเราบ้านนี้เบรกปั๊บเลยยังไม่ทันจะปัดไฟตรงวงกลมไม่มีรถคันไหนชนะมันได้จริงๆรถเตอร์2026จะเอาเงินTIV ไง TIV นี่แหละโคตรน่าดูบวมด้วยบอกไว้ก่อนมันดูดถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ยตึ๊ดเลี้ยวEX5 ข้างนี้มันจะรอดไหมTV1 เตรียมพอนะมึงกดล็อกดีเลยกดล็อกดิอันตรายใช้งานเลยนะหายเลย อะไรหายได้ยินนะหายอะไรหาย แค่บอกว่าไอ้โง่เหมือนเดิมสรุปคือไม่มีรถคันไหนชนะได้เลยหมดทางเลือกจ้าTIV1 ระดับ X Class อุ้ยไม่ไหวจ้ะนี่นะเข้าใจความก่อน ก็ถ้าแปลตรงๆก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็มันจะไม่สั่นนะสงสัยจะบอกไม่ได้แล้วล่ะงั้นให้มันซัดปกติไปเลยรอบสุดท้ายขอให้ซัดปกติไปเลยบินเลยจ้าเงี้ยวกี่โมงแล้วเนี่ยเงี้ยวทำไมยังรอดมาได้ยังไงเนี่ยล็อกดีเบรกถามก่อนว่ามันรอดได้ยังไงตายดีกว่าไม่ไหวหาเรดาร์ใหม่นี่ดูยังไม่ทันได้เตือนโทรออกเลยนะดูฮะ200 ไมล์ต่อชั่วโมงคำเตือนเนี่ยว่ามันรับได้อย่างเฮ้ยรถคันนี้ปัดหัวสกัดจินตนาการนักรบเคยเจอแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเต็มตัวนะอะไรนะนักรบพายุเคยเจอแล้วชาหนึ่งก็เคยแล้วเหมือนกันชา2ก็รับไม่ได้
นักอะไรวะอะไรนักสู้นักสู้ก็ไม่น่าใช้นักล่าก็เคยลองแล้วทนไม่ได้นักปล้นไอ้นี่ยังไม่เคยลองเลยแต่ว่าน่าจะทนไม่ได้เหมือนเดิมมาดีเต็มยังไม่ได้ลองเลยดินางั้นเอาร่างแรกก่อนแล้วกันอ้าวอิสออกไปดิอาจจะเอารถคันอื่นมันก็ได้สีแดงอยากดูแล้วอ่ะมันอยู่ตรงไหนฮะแรกเลยคือมันอยู่ตรงทางตรงนี้จุดไม่สวยแน่ดูสิแต่ว่าบันไดไม่มีเตะหรือว่ารอครับถ้าไอ้นี่ทนได้ครั้งต่อทนได้จริงเดี๋ยวในนี้มันมีพายุซ้อนนี่มันพายุซ้อนพายุเหรอเนี่ยฮะรอดด้วยไปดีกว่าคือถ้าเกิดว่ารถคันนี้เนี่ยมันแบบว่าทนโดยแบบว่าพายุซ้อนกันได้รถผู้ปกครองเดี๋ยวรถผู้ปกครองนี่มันคุ้นไหมนี่อยู่ในนี้มันชื่อรถอะไรนะมาริโลรถบันไดดิแล้วนี่ก็คือนักควบคุมพายุทอร์นาโดไปดูซิว่ามันจะควบคุมได้จริงๆเปล่าแต่รถคันนี้มันเป็นนี่ไงพายุซ้อนพายุดูว่ารถคันนี้มันจะทนได้เปล่านะรีบปรับใช้แล้วอุ้ยมันเริ่มดูดแล้วรถคันนี้มันเริ่มสั่นรถสั่นเริ่มสั่นไปดีกว่าเฮ้ย F4 นี่มันโคตรโหดนะนี่มัน
มันเริ่มดูดแล้วเองปั๊บดิไม่ทันได้ปรับก็ตายปั๊บปุ้งไอ้นี่ไม่ใช่ว่ามันอ่อนแอนะครับยังไม่ได้ปรับซึ่งเกินคันไม้ด้วยนะคันไม้ความตายมันเฮ้ยอยู่ด้วยเล่นเกมเลยแบบนี้ดีกว่าตายรถเพื่อนรับไม่ได้ก็ยังรอดได้ยังไงเนี่ยโอเคตอนนี้รถต้นพายุไอ้นี่ถูกออกไปแล้วครับหมายความว่ารถต้นพายุอันนี้ก็ออกไม่เหมือนกันครับเพราะมันทน EF4 ไม่ได้ต้องค่าหน่อยรายละเอียดต่ำเอาไว้ดิรายละเอียดต่ำบ้านไหนเนี่ยรายละเอียดแบบเดิมดีกว่าไอ้นี่รายละเอียดมันจะต่ำเปล่าดูดินี่ก็เป็นเหมือนกันนักต้นไทยทนได้จริงๆมันจะมีรถคันใดที่ทนได้นอกจากว่าอันนี้จะไม่ใครจะไปสู้ได้กินพิซซ่าเป็นไหม ครับ กินเป็นไหมพิซซ่าแบบเนี้ย ยังไม่เคย เนี่ย ยังกินไม่เป็นมันแบบว่ามันรถคันใดเดี๋ยวดูดีดิรถที่ช่วยอะไรนั่นไงดิรถนี้ช่วยอะไรรถคันนี้ช่วยแบกผู้ปกครอง3ไอ้นี่ก็ยังทนไม่ได้แกนกลางหลักอันไหนมันจะทนได้เยอะมากไหมตัวจับตัวสกัดในจินตนาการอะไรเนี่ยแกนกลางหลักเดี๋ยวมันเป็นไปได้อย่างไรคนได้อย่างไรถามก่อนเมื่อกี้ก็เห็นกับตาว่ามันยังทน EF4 ไม่ได้หรือว่ามันไม่ได้ปรับโอเคเปลี่ยนนี่มันเอาไว้ทำอะไรเอาอย่างนี้จะใช้นักป้นพายุร่างแรกก่อนถ้ามันแบบว่าทนไม่ได้นะก็ไปใช้ร่าง2ร่าง3ไม่มีนี่มันบอกอะไรได้ทุกคนปรับเลย
วัตถุประสงค์ของรถวนล้อแสดงเดี๋ยวขอดูจนกว่ามันจะมีกรอบสีแดงนะครับใครมารายงานที่รายงานทอร์นาโดคำเตือนที่จะว่าจะต้องถึงการเปลี่ยนระบาดการเตือนแรงสถานที่ตั้งอะไรของท่อระบายน้ำสิ่งที่หน่วยทำความสะอาดไม่ต้องปรับตอนนี้แหละไปเลยอ๋อตรงนี้มันต้องข้ามสะพานมันจะไปเจอนั่นไงอยู่ทางนู้นสีอะไรมันเริ่มดูดแล้วปรับเลยเอาจริงเอาจังเป็นได้อย่างไรติดบ้างที่นี่ด้วยแล้วดูพายุทอร์นาโดมาซัดมาโอเคเราดูความจริงแล้วเฮ้ยออกไปไหนเนี่ยวันนี้จะไปไหนไปเลยอย่างเล่นเกมสิรถคันนี้โคตรโหดนักปล้นพายุถ้ามันไม่ได้ปรับใช้นะแต่ถ้ามันปรับใช้ดีเลยนักปล้นพายุปรับเลยโอ้จะเป็นอะไรไหมรู้วิธีแล้วเปลี่ยนอวตารอันนี้เปลี่ยนเลยมันมาแล้วโนบนพายุ2มาดูซิว่ามันจะทนได้เปล่าปักเลยอันตรายกดดิอันตรายทำไมมันอันตรายกดไม่ได้
นได้เปล่าอะไม่ใช่ว่าวันบินน่ะรถคันนี้ทนได้ได้แล้วเปลี่ยนเลยตายดิ้นเลยตัวสงสัยอ่ะเฮ้ยมันยังเหลือแต่มันยังไม่ได้กดปรับใช้เลยหมูฮ่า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 หมูฮ่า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 แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้วันนี้ดีจะตายมีแค่2 พายุทอร์นาโดงามดูรถ2 ครั้งนี้มันจะเข้าแบบเดี๋ยวตัดไปตอนพายุทอร์นาโดเกิดทุกคนมีรถคันนี้ด้วยรถอะไรวะรถไล่ล่าพายุทอร์นาโดอันนี้เป็นนี่มันเป็นไม่ได้มันต้องปรับแล้วไปเลยแน่นกดที่โค้ดปรับใช้ยกเลิกก็นานด้วยเสกมาใหม่ดีเรื่องไปมันจะมีแบบว่า EF4 ไหม EF5 ผมเอา EF3 ก็ได้แต่ EF2 จะบ้าตายเราก็ยังพอมีหวังนอดดูดิสีขาวตายไข้หมาไข้เลือดออกตรงนี้เราก็ถึงประมาณตรงนี้นะเราต้องประมาณไม่หมดเลยก็จะถึงตรงที่น้องตัวเลยเหรอต้องสี่เลยนะต้นไม้กับคุณนะเฮ้ยอะไรอยู่ด้านหน้าหนีจะหนีทำไมก็ไปให้มันมาตรงนี้ก็ได้ปัดเลยตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเย่รู้แล้วสนับส
สนุนโดยสบู่ตาขี้ปลารถบนล้ออย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ no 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 แสดง DNA บอกประเภทไปเลยจุดไหนเนี่ยดูวิ่งเร็วมากยายสปีดวันทูบีซี no ตายดีกว่าตายดีกว่ามากดูสิสูงดีเลยทอร์เนโดนั่นน่ะมันเป็นอย่างไรแล้วมันมีประเทศอย่างไรก็จะเกิดว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอันนี้มันคุ้นๆสูบยังไปอีกเหรอไม่ดูสิ
รถทำงานขับอยู่สามโอ้โดน no นี่มันสิ่งที่บ้าบอทั้งพระข้าจะรอเจ้านะงั้นมาดินโลสองมาดินโลสองเดี๋ยวไม่ใช่ว่าประตูที่มันเปิดอยู่นะทำไมมันถึงต้องไปทางนั้นนี่รถคันนี้สีดำใหญ่ๆจะแปลกป่าเรดาร์มันบอกอ่ะแน่ใจนะว่าทางนี้มีทางบันทึกเอาไว้แล้วกันพวกเราคือพี่น้องกันใช่นั่นคือน้องส่วนเราเป็นพี่มันตรงไหนเนี่ยตัวชุดมันงงแปลกๆนะเราลงยานมาทางนี้ได้ตรงนี้ว่าเดี๋ยวนะอะไรกันมันมาจากไหนคือตรงนี้ก็คือท่อระบายน้ำนะสิใจแล้วอ้าวงั้นล่าพายุเทอร์โดของฝากแค่นี้นะบ๊ายบายครั้งต่อไปเราจะไม่ได้ล่าพายุทอร์นาโดแล้วนะครับเพราะครั้งนี้จะเป็นเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ออกเฮ้ยออกสักบาลัวอะไรของมันเนี่ยไปมาร์กลุกเกมเปิดจะเล่นอันไหนดีเนาะของเราสีอะไรอ่ะสีนี้ใช่ไหมลองไงให้
จะเรียกทำไมจะเรียกทำไมเดี๋ยวโตเรียกให้ไปละหมาด โอเคก็ได้งั้นจบไปแค่นี้แหละ